บ้านไม้ทรงไทยหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมคลองเงียบๆของหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคกลางไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปใกล้หลังตะวันตกดินเพราะเชื่อกันว่าเงาที่ห้อยขาอยู่ใต้ถุนบ้านนั้นไม่เคยเป็นของคนเป็น30 ปีก่อนบ้านหลังนี้มีเจ้าของชื่อว่านางสายบัวหญิงชราใจบุญที่คนทั้งหมู่บ้านนับถือทุกเช้าจะเห็นเธอใส่บาตรเดินยิ้มท่องบทสวดและพูดกับทุกคนว่าบุญเท่านั้นจะช่วยเราได้บุญคือเกราะป้องกันกรรมแต่ใครจะรู้ว่าเกราะบางๆนั้นไม่สามารถกันความแค้นจากวิญญาณได้หนูไม่ได้โกงเงินหนูไม่ได้แอบมีชู้หนูไม่ได้ทำให้พ่อกับแม่เลิกกันหนูแค่อยากให้แม่รักมิ่งขวัญลูกเลี้ยงวัย16 ปีของนางสายบัวแขวนคอตายใต้ถุนบ้านในคืนฝนตกไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ในจดหมายที่มีคราบน้ำตาหลังจากวันนั้นไม่มีวันไหนที่นางสายบัวจะนอนหลับสนิทเพราะทุกคืนเธอได้ยินเสียงเด็กสาวร้องไห้ใต้ถุนบ้านเสียงฝีเท้าเบาหวิวที่ลอดมาจากใต้ถุนมันเย็นว่าไปทั่วร่างของสายบัวจนถึงกระดูกความหวาดกลัวจากขั้วหัวใจไม่ต่างจากวันแรกที่ลูกเลี้ยงตายจากไปแต่คราวนี้มันมีรสขมปนความจริงบางอย่างที่กำลังเคลือบกลานเข้ามาเธอลับตาแน่นพยายามท่องบทสวดซ้ำๆในใจแต่คำว่าบุญกลับกลายเป็นดาบคมกริบที่ย้อนมาทิ่มแทงเมื่อพาเบน่าซีเซียวของมิ่งขวัญพุทธขึ้นในมโนสำนึกและกลิ่นอับชื้นของบ้านเก่ากลิ่นสาบของความตายกลิ่นแปลกๆที่โชยมาเป็นระยะในห้องพระทุกคืนวันพระหนูทำอะไรผิดหรอทำไมถึงทำกับหนูแบบนี้มือที่เคยภาวนาจับลูกประคำแน่นจนขึ้นข้อขาวสี่เหงื่อเย็นผุดพรายกลางหน้าผากแม้ในยามที่อากาศหนาวเย็นทุกครั้งที่เสียงสะอื้นแผ่วเข้ามาหัวใจของเธอก็เต้นรัวเหมือนกองศึกไม่ใช่แค่เพราะผีแต่เพราะความผิดบาปที่ถูกฝังกลบมานานกำลังถูกปลุกขึ้นพร้อมกับเสียงปริศนานั้นคืนแล้วคืนเล่าเสียงร้องไห้ใต้ถุนบ้านไม่เคยจางหายไปมันเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงซ้ำๆอยู่กลางใจนางสายบัวเคยภาวนาวิงวอนเคยหลั่งน้ำตาสำนึกผิดแต่ความทรมานที่ไร้ซึ่งจุดสิ้นสุดนี้ค่อยๆบ่มเพาะเมล็ดฝันแห่งความหงุดหงิดขึ้นภายในอกสายบัวตกใจและตัวสั่นเมื่อเสียงพระหล่นแตกกระจายราวกับสิงหัวใจของนางสายบัวเองความอดทนที่สั่งสมมาก็พังสลายลงน้ำเสียงที่เคยอ่อนโยนยามสวดมนต์บัดนี้สั่นเครือไปด้วยโทสะที่ยากจะควบคุมอีมิงแกยังไม่ไปเกิดอีกเหรอแกอยากได้อะไรไม่พออีกหรือไงที่ฉันต้องทนอยู่กับเสียงของแกทุกคืนทุกวันแบบนี้ ฉันอยากให้แม่ได้รู้ว่าตายถึงเป็นมันเป็นยังไงจนวันนี้เงาที่ใต้ถุนบ้านยังคงห้อยขาและเสียงร้องไห้ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเบาๆของใครบางคนที่กำลังสะใจจบตอนที่1โปรดติดตามตอนต่อไปในตอนที่2บุญที่ไม่มีใครรับถ้าคุณชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนต่อไป